Well, I was not really worried, and I wasn't scared because I remember that when I was pregnant and when I gave birth, I almost gave 300 400 cc's of blood แล้วนี่มันออก at มา one time. เราก็ดูก็ประมาณครั้งละประมาณ10-20 ซีซี And at that time, I think when the blood came out, it was แล้ว about มันก็ 10 เห to ลื 20 อเว cc's. ลาอีกประมาณ5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงจะถึงเช้าอย่างมากก็200 ซีซีไม่เกิน 300 ซีซี And I think, it would take 5 hours till morning, and by that time, I would lose only 200 cc's of ต่อ blood. ให้ So มันเป็น it's okay. ต่อให้มันเป็น800หรือ1,000ที่เราเคยบริจาคเลือดครั้งเดียวหายไป1,000 ซีซีเราก็ไม่เคยเป็นอะไร And I remember that there was one time that I, donated blood up to 800 to 1,000 cc, and nothing happened to me, so I think it will be okay. แล้วจากบ้านไปมอ5 นาทีก็ถึงถ้ามันบีบออกมามากเราไปถึง8 คนนั่นคงเสร็จแล้วอะแล้วเราก็คงจะไปได้ตรวจ I think before I get to PSU, it take 5 minutes, and all those badly injured people would be finished already. ตกลงก็เลยกลับบ้าน So I decided to go back home. แล้วก็แพ็คหมดเลยตั้งแต่หน้าผากข้างหน้าข้างหลังที่เอวล่างเราคิดว่าตรงไหนที่มันเป็นเส้นเลือดใหญ่หรือว่าอะไรเราก็แพ็คหมดเลยเย็นหมดเลย So I packed my whole head, and finding all those veins and just past my เรา head. ก็คิดว่าในเมื่อมันบีบใช่ไหมบัดโวลุ่มเราเสียเลือดเราก็ดื่มน้ำเพิ่ม So then, losing a lot of blood, I remember that I should take water. เราก็นอนนิ่งๆก็ไม่ต้องตกใจเพราะถ้าเกิดเราอารมณ์เราขึ้นลงเส้นเลือดมันก็อาจจะขยายหรือหดก็มีผลกับการเลือดออก And I just laid down and put my head on a pillow and think of nothing. Because if you were moving around, your veins might expand and contract, and it might cause a lot of bleeding. ก็นอนเฉย And I just laid down. ๆสบายดีอยู่ที่บ้านมากกว่าผิดสบายมากกว่าจะนอนโรงพยาบาลก็คิดว่าก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะก็นอนเฉยๆคิดว่าเดี๋ยวมันต้องหยุด I felt comfortable because I was at home and I wasn't thinking of anything else and not worrying about anything. มันเลือดหยุดตอนตี The blood stopped bleeding at 3 o'clock in the morning. 3ค่ะแล้วก็นอนตี 4 ตี 5ถึงเช้าก็ไม่ได้หลับสนิทจนเช้า At 4, 5, 6 a.m. in the morning, แล้วก็คิด I couldn't sleep at all. แล้วก็คิดว่าเลือดคงหยุดแล้วนะก็ขอบคุณ And พ I ระเจ้า was เลือดหยุ thinking ด that, แล้ว the blood have stopped already. And แล้วก็ thank ขอบ God. คุณพระเจ้าว่าบอกให้เรารู้ว่าเราคิดอะไรทำอะไรเป็นสเต็ปเราก็ไม่กลัวเราก็ทำได้แล้วเราก็ควบคุมทุกอย่างได้ Thank God that He gave me wisdom so that I could control myself and do things step by step and not worry about anything else. พอสายๆก็โทรมาหาพระบุญว่าอาหารเดี๋ยวเอามาให้นะซื้อเอาไว้แล้วเดี๋ยวเอามาให้นะก็คุยแต่ก็ค่อยๆคุยก็กลัวมันจะออกกันนะค่อยๆคุยแหละ And ก็บอกว่าดีขึ้นแล้วนะ later that เอาอาหาร morning, ไปให้ I called Babun and told her that I'll bring the food because I bought the food already. And I didn't want to talk too much because it might cause bleeding again. ทีแรกเลยก็คิดว่าบอกว่าบุญว่าคิดว่าเดี๋ยวจะทำอาหารก็ได้แล้วเดี๋ยวเอามาเพราะว่ามันก็ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมเดี๋ยวทำแล้วก็เอามา แต่พอคุยกับพระบุญเสร็จเลือดออกแล้วเหมือนเดิมเลย But then, I was thinking of preparing the food and bring it here. But after a while, the bleeding started again. ก็ทำยังไงดีอ่ะก็เริ่มสำนึกแล้วว่าแผนการของเราอ่ะแผนการของพระเจ้าอ่ะก็น้องเหนือกว่าของเราอ่ะเราจะวางแผนว่าเราจะทำอย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะเอาทำกับข้าวมาให้นะอะไรคือทุกอย่างมันไม่ใช่อ่ะมันต้องแล้วแต่แผนการของพระเจ้าก็ใหญ่กว่าแผนของเราอ่ะ So then I was thinking, my plan was total failure because I know that God's plan was bigger, so I had to leave it all to Him. คือสุดท้ายก็เลยต้องเอาอาหารมาให้เขาทำกันเองก็นอนบีบต่อไปจนกระทั่งถึงบ่าย So in the end, I decided that I should just bring the food here and let them prepare it, and go back home and just bleed on the bed. ก็เลยไปหาหมอดีกว่าจะได้รู้ว่ามันบีบตรงไหนมันเป็นอะไรกันแน่ก็ไปหาหมอ specialist อ่ะ
โอเค I decided that I should go to the hospital and ask a specialist. ก็หมอก็บอกว่าหมอไปหาหมอเสร็จแล้วหมอก็ส่องกล้องหมอบอกว่ามันไม่เห็นอะไรเลยตกลงก็ต้องใส่เครื่องมือพิเศษส่องกล้องเข้าไปข้างใน So the doctor said there was really nothing wrong, so they had to insert something in my nose. ก็พบว่ามันเป็นเยื่อบุข้างในมันบวมมาก แล้วก็ทำให้เส้นเลือดฝอยมันโป่งแล้วก็บีบจากตรงนั้นแตก Well, the nerves are quite, the tissues were swollen and it caused the bleeding, so they had to do something about it. ค่ะก็เลยเราก็รู้แล้วว่าเป็นเส้นฝอยนะมันไม่ได้เส้นเลือดขาดหรือว่า The vessels. Well, the vessels were swollen and they had to stop it. ทีนี้ก็เลยนอนคือนอนให้มันบีบอย่างสบายใจว่ามันเป็นเส้นเลือดฝอยนะไม่เป็นไร So I wasn't really worrying a lot because I knew now that my vessels were swollen that was causing the bleeding. So I just laid down and bleeded and bleeded. ค่ะบีบจนศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์วันอังคารมันก็ค่อยๆหยุดบีบไป4 Wow. วัน And I was bleeding for 4 days till Tuesday. 5 วัน 5 days. ก็ไม่ Non-bleed อย่างเดียวเลยใช่ไหม นอนบีบอย่างเดียวคือมันไม่ถึงกับบีบหรอกมันคลอสแล้วไวตามินแล้วก็บีบบ้างสลับ There was blood clots and blood fluid, everything, you know. แต่เราก็ดูแลตัวเอง ก็รู้สึกว่าขอบคุณพระเจ้าว่าให้สติปัญญาว่าเราสามารถดูแลตัวเองได้ Well, still at the end, I still thank God that He was there to give me the wisdom and I could take care of โดย myself. ที่เราก็ไม่ได้ตื่นเต้นตกใจแล้วก็ทำให้คนอื่นเสียขวัญไปด้วยSo and I didn't cause anyone to worry. And I was really happy about that. แล้วเมื่อวานใช่ไหมที่มีแผ่นดินไหวที่มีแผ่นดินไหว 2 days ago, there was an earthquake. ก็เลยทำให้คิดว่าเหตุการณ์หลายๆอย่างรอบตัวเราเราต้องใช้สติปัญญาด้วยเหมือนกันที่จะทำความเข้าใจมันว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น I realized that when things are happening all around us, and we shouldn't panic, and we should have the state of mind that we should be patient and just humble ourselves. เหมือนในปัญญาจารย์นะคะบอกเอาไว้ว่าพระวจนะของพระองค์เปรียบเหมือนกับโคมนำเท้าของข้าพเจ้าเอาในสดุดีบทที่115ข้อ119ข้อ105 Just like in Psalms 119, verse 105, just like it says that the Word of God is the thing that guides us, แล้วก็เป็นเหมือนแสงสว่างนำทางข้าพเจ้า just like the light that leads us. เพราะฉะนั้นเวลาที่มีอะไรที่เป็นปัญหาเฉพาะหน้าเกิดขึ้นหรือว่าเรารู้ว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงเลวร้ายลงเราก็ไม่ต้องตื่นเต้นตกใจ So now I know that every time that there's something happening all around the world, พวกเราจะผ่านมันไปได้ we shouldn't worry about it and just leave all things ถ้า to เรา God. ติดสนิทกับพระองค์